เตี้ยเลยอะ วันนี้เราเดินทางกันมาที่เคมาร์ทพร้อมพี่นิว แล้วก็แนนออนอุตสาเพราะว่าจะมีพายุชื่อว่ามังคุดที่แบบแม่งจะแรงที่สุดในรอบ 16 ปี แล้วตอนนี้ผู้คนก็กำลังแตกตื่นกันมากนะครับ พี่นิวกำลังขึ้นไปเพื่อที่จะซื้อถังน้ำขนาดใหญ่ ส่วนแนน สวัสดีค่ะ อันนี้นะครับเราก็มาแพนิกซื้อของกัน กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่แล้วก็ แล้วผักอนามัยล่ะ แก๊ส ผัก ผอ อนา ก มั อรม ย น แก๊ส ด้วยค่ะ โอเค เราจะรอดหรือเปล่า น้ำ